ไม่เอาผมกลับโรงแรมแล้ว เดี๋ยวครับสารวัตร ลองนอนดูก่อนครับ ไหนก็อยู่โรงแรมเนี่ยคุณก็นอนไม่หลับอยู่แล้ว แถมตอนนี้เนี่ยก็ดึกมากแล้วด้วย อย่าเรื่องมากสิครับ แล้วถ้าผมนอนไม่หลับล่ะครับ ก็แค่กลับไปนอนโรงแรมที่เดิมพรุ่งนี้ J7 Guest House ยินดีต้อนรับครับ คุณก็เอากับเขาด้วยเหรอ เขาบอกจะแบ่งค่าเช่าให้ ห้องของคุณคามินพร้อมแล้วนะครับที่ชั้น ส่วนค่าเช่านะครับ ผมคิดแค่ครึ่งเดียวของราคาโรงแรมครับ นี่ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะครับ ว่าแต่ค่าเช่าโรงแรมเท่าไหร่นะครับ 180,000 180,000 ก็ที่เลือกเซอร์วิส5 ดาวเพราะผมไม่อยากทำอะไรเอง แล้วอีกอย่างผมจะได้ทำแต่งาน ที่นี่ก็เซอร์วิส5 ดาวเหมือนกันใช่ไหมครับถ้างั้น ผมคิดราคาคนกันเองนะครับ ผมคิดคุณ40,000แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ คิดซะว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ หมุนจากกระเป๋าผมไปกระเป๋าคุณนะดิ งั้นพรุ่งนี้ขนของที่เหลือมาเลยไหมครับ ผมยังไม่ได้ตกลงอะไรเลยนะครับ ผมขอลองทดลองนอนดูก่อนดีกว่า แต่ข้อแม้เนี่ย free breakfast free wifi no service charge ผมไม่พอใจผมออกตอนไหนก็ได้ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยคุณเป็นผู้เช่านะครับ ไม่ใช่สารวัตรอย่ามาข่มกันสิครับ ถึงจะวันเดียวหรือไม่กี่วันก็ตาม ไปร่างเอกสารสัญญามา เดี๋ยวนี้ไว้ใจใครไม่ได้มิจฉาชีพมันเยอะ โอเคครับ แฟร์คำพูดคำจาเนี่ย สมกับเป็นเด็กนอกดีนะครับ งั้นผมขอเซอร์วิสคุณตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ ยังไม่ทานอะไรใช่ไหมครับ รับอะไรไหมครับ ผมไม่หิวครับ เดี๋ยวผมไปทำงานต่อ งั้นรับอะไรง่ายๆก่อนไหมครับ เชฟเจครับ 2 ฮะ คืนนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ เมนูวันนี้นะครับ วัตถุดิบหลักเนี่ย มาจากท้องทะเลไทยที่ผสมผสานอาหารทุกภาคอย่างลงตัวครับผม ซึ่งนั่นก็คือ mackerel pasta with spicy anchovy sauce กับผักตามฤดูกาลครับ คืออะไรเหรอครับ คืออะไรนะครับ ยำขนมจีน อะไรนะครับ ยำขนมจีน ขอตัวก่อนแล้วกันครับ อาหารเช้าจากทางเราครับ มันคือนอนหลับสบายไหมครับสารวัตร ก็ใช้ได้ครับ คือต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่แต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ พอดีต้องตื่นเช้ามาทำเบรคฟาสต์ให้สารวัตรนะครับ แต่ว่า เฮ้ย แต่ผมใส่กางเกงแล้วนะครับ สารวัตรชิ้นไหนก็ดีนะครับ น่าจะต้องเห็นกันอีกบ่อย ผู้กอง ผมจะย้ายออก ๆสั่งผมไม่ได้นะครับที่เนี่ย ยังไม่เซ็นสัญญาย้ายเข้าเลยนะครับ จะออกได้ไง เชิญครับตามสบายนะครับ